เราพร้อมเสิร์ฟแล้วคุณล่ะพร้อมหรือยัง 24 พฤษภาคมรอบนี้อย่าพลาดนะคะ เราจะจบการอบรมและสมัครสอบในรอบเดือนสิงหาคม ดูแลกันตั้งแต่ก่อนการอบรม ระหว่างอบรม และจบการอบรมสอบและขึ้นทะเบียนกับกรมศุลกากรกับฟ้าที่นี่ครบจบในที่เดียว เราพร้อม คุณพร้อมหรือยังคะ